เฮ้ยนี่ขายยังไงเนี่ยก็มึงเอาตังมากูว่าไข่ให้แค่นั้นน่ะการค้าการขายกันง่ายๆนี่แหละไม่ใช่ถามว่าขายยังไงก็มึงเอาตังมาแล้วมึงก็เอาไข่ไปมันก็ขายกันอย่างนี้แหละก็รู้ว่าขายอย่างนี้ก็รู้มึงถามทำไมอ่ะก็ถามว่าขายยังไงจะอุดหนุนเนี่ยก็นี่ไงมึงก็เอาตังมามึงก็เอาไข่ไปมึงรู้เนี่ยให้ถามมานี่ฟองละเท่าไหร่ฟองละ10 บาทถ้าซื้อฟองเดียว10 บาทถ้า2 ฟอง3 ฟอง3 ฟองเท่าไหร่3 ฟอง15ฟองเดียวเท่าไหร่นะ10 บาท3 ฟอง15งั้นเอา3 ฟอง3 ฟองขายหมดแล้ว3 ฟองเขาซื้อ